ก็จะหลังจากพี่ถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเลยดราม่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมากับเรื่องที่เรากลับมาเล่นละครซีรีส์วายใช่ไหมเปิดตัวเทรลเลอร์ไปเรารู้สึกไงกับสิ่งที่มันฟีดแบ็กกลับมาในมันคือจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ครับจุดเริ่มต้นนี่คือทางค่ายเขาครับก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเซเยสไปอะไรเงี้ยครับเพราะในช่วงหนึ่งที่เราไปไลฟ์ทิกตอกเนี่ยบางทีแฟนๆก็แบบอยากเห็นเมื่อไหร่จะกลับมาอะไรอย่างนั้นเราก็โอเคเราก็รออะไรเงี้ยเพราะในระหว่างนั้นเราก็มีถ่ายละครถ่ายอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับผมเสร็จโอเคเขาก็ติดต่อมาเราก็รอดูมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับมันในบทของเรามันไม่ได้ยาวมากเลยก็คิดว่าชิลๆเป็นงานอะไรเงี้ยครับก็เลยรับไปก็คิดว่าแฟนๆคงได้แบบอยากเห็นกันอะไรเงี้ยครับเสร็จพอเหมือนตัวไพลอตพออะไรเงี้ยตอนแรกจริงๆเราไม่ได้ตัวผมเองก็ไม่ได้เห็นดีเทลทั้งหมดนะครับก็คือเห็นผ่านๆแล้วกันไม่ได้เข้าไปอ่านเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็งงแล้วก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงดราม่าขนาดนี้ก็ช็อกอยู่แต่ว่าสุดท้ายเราก็แบบเหมือนพอกระแสมันก็แรงขึ้นเนาะคือตัวดีเทลเราไม่ได้ไปนั่งดูเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นมากแต่รู้แค่ว่ามันค่อนข้างแรงอะไรเงี้ยครับแล้วตัวเพื่อนๆพี่ๆอะไรก็ทักมากันเยอะเหมือนกันมาคุยเรื่องประเด็นนี้อะไรเงี้ยครับสุดท้ายผมก็แบบมานั่งคิดว่าจะทำยังไงดีกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ครับอย่างตัวผมเองเราก็ถ่ายละครอยู่1 เรื่องอย่างเงี้ยก็กำลังจะใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวเตรียมออนแอร์อย่างเงี้ยครับส่วนโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ในอนาคตเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็ไม่สบายใจนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคตหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่อยากทำให้ใครแบบเดือดร้อนดีกว่านะครับก็เลยคุยกับทางค่ายเขาตัวผมเองก็เลยเหมือนถอนตัวออกมาจากตัวโปรเจกต์อันนี้คือถอนเลยใช่ครับเพราะว่าจากดราม่านี้ใช่ครับเพราะว่าคือผมเองก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นงานเรารับเพราะมันเป็นงานเราคิดแค่นี้อะไรเงี้ยครับแต่ตอนเนี้ยพอเหมือนกระแสมันค่อนข้างแรงอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจเราไม่อยากให้มันกระทบกับงานตัวอื่นที่เรารับอยู่ใช่ไหมด้วยครับด้วยงานตัวอื่นหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่แสดงว่ามองแล้วประเมินแล้วว่าถ้าไปต่อมีปัญหาแน่ใช่เพราะว่าคือมันระยะยาวอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราฝืนไปอะไรเงี้ยครับมันน่าจะไม่เป็นผลดีนะเราก็เกรงใจกองที่เราผู้จัดอะไรเงี้ยครับหรือว่างานที่เรากำลังทำอยู่อะไรเงี้ยครับก็พี่ถามในเรื่องเรามันรับบทเป็นอะไรคืออย่างนี้ครับในเรื่องครับมันจะเป็นถ้าอ่านนิยายคือผมอ่านเรื่องย่อทั้งหมดเนาะอ่านเรื่องราวทั้งหมดใช่อ่านเรื่องย่อทั้งหมดอะไรเงี้ยครับตัวบทผมก็ถามเขาว่าน้ำหนักหรือว่าเนื้อหามันประมาณไหนเขาก็บอกว่าฟีลเหมือนเป็นสีสันของเรื่องเฉยๆไม่ได้ไปรบกวนหมายถึงว่าเขาใช้คำว่ารบกวนเรียกว่าอะไรเป็นแค่สีสันของเรื่องแล้วกันให้แบบคนดูมันรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแค่อื่นประกอบของเรื่องตัวละครเนี้ยมันจะมาทำอะไรแล้วตัวเอกของเขาเนี่ยมันจะเดินทางไปทางไหนมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องยังไงคือแค่นั้นเลยแสดงว่าเราเล่นแค่ซีรีส์วายแต่เราไม่ได้เล่นเป็นคู่วายใช่มันไม่ได้มีคู่ครับคือถ้าอ่านอันนี้คือตามเล่นซีรีส์ปกติเล่นละครปกติมันคือซีรีส์ปกตินะครับใช่เราก็เลยเหมือนแบบมันก็เป็นในพาร์ทของซีรีส์วายเนาะอะไรเงี้ยครับแต่เราแค่มาเป็น1 ตัวละครแล้วกันก็เลยรับไปแต่เจ็บไหมเขาถึงขั้นบอกว่าเรากลายไปเคยสร้างบาดแผลไว้ให้กับประเด็นเก่าเขาไม่ถูกคิดมาว่าก็จะไม่เล่นซีรีส์วายคืออย่างนี้ครับเอาทีละประเด็นนะครับก็อย่างเรื่องไอ้แผลเก่าๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆผมเองก็ไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้ไปอ่านดีเทลเยอะขนาดนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยนะครับไอ้เรื่องนั้นเราก็ไม่ทราบจริงๆส่วนไอ้ที่เคยพูดไปนะครับคือตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวผมเองนะครับค่อนข้างเหมือนกับว่ามีความเบิร์นเอาท์ในงานแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรจริงอย่างที่ทุกคนทราบอะไรเงี้ยผมเองก็หยุดงานในวงการไปน่าจะ2-3 ปีประมาณ3 ปีได้นะครับเนี่ยเพิ่งกลับมาปีแรกเพิ่งกลับมารับละครแล้วเล่นไปเล่นพอในเป็น1 เรื่องแล้วอีกเรื่องนึงกำลังถ่ายทำอะไรเงี้ยครับแต่ทามมิ่งตอนนั้นที่เราตอบไปแบบนั้นเพราะว่าเราเบิร์นเอาท์กับงานแค่นั้นเองเหตุผลคือแค่นั้นเลยมันก็เป็นช่วงแบบเป็นปัญหาส่วนตัวของผมเองเหมือนกันใช่แล้วคอมเมนต์ต่างๆจุดคือผมคิดว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาในเรื่องของคอมเมนต์อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นของคู่กันกับอาชีพอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปใส่ใจมันเยอะแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าบางเรื่องมันก็ดูเหมือนถ้าอ่านเยอะมันก็จิตตกนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็คนทำงานแล้วกันเป็นคนทำงานคนหนึ่งทุกอย่างมันก็คืองานทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ก็เข้าใจได้เอาเป็นว่าไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่เข้าใจในสิ่งที่คน
มองหรือว่าคิดหรือว่าพูดขึ้นมาอะไรเงี้ย อย่างตอนที่เราจะเดินเข้าไปบอกเขาว่าเราขอปรับตัวมันมีการพูดคุยกันก่อนไหมว่ามันจะยังไง คืออย่างนี้ครับเราคิดด้วยตัวเองก่อนเราก็คิดแล้วเราก็เห็นบางทีมันนั่งถ่ายโซเชียลอะไรเงี้ยคือเราโอเคอย่างที่บอกไม่ได้เข้าไปอ่านเยอะ จะฟีดมันจะติ้ง มันก็ขึ้นมาแล้วเราก็เฮ้ยโหมันเป็นเรื่องใหญ่เลยเว้ยแบบกับการแค่เราไปรับงานตรงนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็อย่างที่บอกครับก็กลัวไปกระทบกับผู้จัดไม่ว่าจะงานที่เราทำอยู่หรืองานในอนาคตหรือนักแสดงร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นเรื่องใหญ่เนาะเรื่องใหญ่มากๆ ก่อนกลับมารับเรื่องนึงคิดว่ามันจะกลายออกมาเป็น คิ เรื่ ด อง ว่ามันจะ ให ไป ญ่ จะมีดราม่า ไม่ได้คิดอย่างที่บอกครับ คือเราแค่แบบวันนั้นเป็นนั่งไลฟ์ทิกตอกแล้วแฟนๆก็แฟนคลับอะครับก็แบบเฮ้ยอยากเห็นเรากลับมาแล้วก็คือเราก็ไม่ได้สามารถแบบว่ารีเควสงานได้มันก็คือทุกอย่างมันก็อยู่ที่โอกาสแล้วก็จังหวะถ้ามันมีเข้ามาเราก็ทำถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปเราก็ทำ ในวันที่สมมติเราย้อนกลับไปเราอยากจะวันที่เราเบิร์นเอาท์อะเราอยากจะไม่ตรงนั้นไหมเพราะเหมือนเขาก็ไปถูกคิดนี่เรา เข้าใจได้ครับเข้าใจได้เพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้คือก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับสิ่งที่เราพูดไปเนาะมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ก็แค่อธิบายเพิ่มเติมเฉยว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยมันก็เป็นปัญหาส่วนตัวของผมเองเราก็ไม่ได้โทษใครก็คือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองอะไร แต่ เงี้ย พอเราไม่ได้อธิบายเราเสียใจนะที่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้พูดเลยแต่เขาตัดสินเราตั้งแต่เรื่องอดีต จนมาถึง มันก็มองได้หลายมุมนะครับพี่คือผมคิดว่าต่อให้เราเอางี้ดีกว่า ต่อให้เราอธิบายไปอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เข้าใจ100%นะครับพี่ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะพูดได้แค่บางส่วนนะครับพูดได้บางส่วน ซึ่งโอเคปัญหาของส่วนตัวเราผ่านไปแล้วเราแก้ไขมันวันนี้เรากลับมาทำงานแล้วแบบเต็มตัว เรารับไปก็เพราะว่ามันเป็นงานเราก็คิดแค่นั้นอะไรเงี้ยครับแต่โอเคในวัยนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่สบายใจแค่นั้นเองก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเนี่ยมันคงเป็นวิธีการที่ดีในการที่จะแก้ไขปัญหาเพราะไม่งั้นถ้าผมอยู่ต่อสิ่งที่มันคนพูดถึงอะไรเงี้ยครับหรือเป็นคนที่เขาว่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ยังไม่จบอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะลามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าเราวันนี้พี่ก๊อฟเลือกที่จะถอดตัวเองมันก็จะถอดทุกเรื่องไปเลยหมายถึงว่า ไม่ เราก็จะไม่มีโอกาส จะไม่มีโอกาสให้มันอะไร หรือเฉพาะเรื่องที่เป็นซีรีส์วาย คือตอบไม่ได้เหมือนกันครับพี่ตอบไม่ได้เหมือนกันครับพี่คือมันเป็นเรื่องของงานนะพี่เราก็เป็นอาชีพหนึ่งแล้วกันผมใช้คำนี้เป็นนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งแล้วกันนะครับทุกอย่างงานมันก็ติดต่อมาผ่านช่วงเวลาผ่านโอกาสบางทีผู้ใหญ่เห็นเราเขาก็อยากให้โอกาสเราชวนเราไปทำงาน ผมก็คิดแค่นั้นชวนเราไปทำงานแล้วก็ทำแค่นั้นเอง ก็รู้สึกว่ากับสิ่งที่เขาเข้าใจเขาคิดว่าเรามาเล่นเป็นซีรีส์วายมีคู่วายแต่จริงแล้วเราแค่ร่วมงานในซีรีส์วายเป็นแค่ตัวละคร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเขามองอะไรยังไง แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่ได้เข้าใจ100%แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงเกิดดราม่า อยากจะดีเฟนต์ให้คนที่ยังมองเราแบบนั้นไว้หรือว่าให้พวกเขาเข้าใจว่าเฮ้ยเราทำงานได้นะเราต้องกลับมาทำงาน ผมคิดว่าณตอนนี้เหรอครับณตอนนี้ผมก็อธิบายในส่วนที่ผมรู้สึกไม่สบายใจไปละแต่ไอ้ประเด็นอื่นๆที่มันเยอะแยะไปหมดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีมันก็สเปซสปารวมๆกันอะไรเงี้ยผมคิดว่าคือก็อยากให้มองว่าเราก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งแล้วกัน ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้ทุกคนก็มีต้องทำงานในหลายๆรูปแบบหลายๆบทบาทเราก็เป็นหนึ่งอาชีพแค่นั้นเอง เราก็กลัวไหมว่าอนาคต ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะครับ เรากลัวไหมว่าอนาคตถ้าเรารับมาอีกอย่างเงี้ยมันก็จะมีดราม่าขึ้นมาอีกคนก็จะขุดคลิปเก่าเข้ามาคอมเมนต์อีก พูดได้เลย เราไม่ได้เลือกของเรา ที่มันเป็นเรื่องของอนาคตอะคือผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายณตอนเนี้ยคือหมายถึงว่าเราก็แค่พูดในส่วนที่มันเป็นประเด็นอยู่ส่วนในเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูดมันก็สามารถย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าตีค่ากลางไปดีกว่า การที่เราถอนตัวมาแสดงความรับผิดชอบแล้ว คิดว่าเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เรา อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับพี่แต่ว่าก็คือเอาเป็นว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งแล้วกันยังไงถ้าแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องอะไรติดต่อมาก็คิวยังได้อยู่สายตรงเลยแล้วกันนะครับผมคิดว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นดราม่าเราเข้าใจได้ ผมก็คิดว่าเราก็ไม่อยากให้มันแบบลามเขาเรียกอะไรมันมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยบานปลายแล้วกันใช้คำว่าบานปลายแล้วก็เลยจบประเด็นนี้ไป ก็จริงๆไม่ได้พูดอะไรเลย ตอนเกิดดราม่าก็ไม่ได้ก็เงียบไปอะไรเงี้ยเพื่อนหลายๆคนที่รู้จักกันอะไรเงี้ยเขาก็มาคุยด้วยหรือบางคนก็เมนชั่นให้เราอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า
ก็ขอบคุณเขาอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าณวันเนี้ยเราได้มีโอกาสนะก็คือได้มีโอกาสได้มาเจอพี่ๆได้มาอธิบายอะไรบางอย่างบางประเด็นที่รู้สึกว่าอันนี้เราต้องพูดเราก็ต้องเหมือนแก้ไขมันละกันผมคิดว่าแก้ไขมันเลยนะครับ พี่ถามความเสียใจกับมันเลยหลายคนที่ตีความกับสิ่ง แบบนั้นแล้ว ผมใช้ผมเข้าใจดีกว่าผมใช้คำว่าเข้าใจดีกว่าหมายถึงว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาน่าจะแบบไม่โอเคกันเลยเข้าใจได้ แต่วันนี้ก๊อตดูอ่อนไหวกว่าเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นก๊อตยังดูแบบว่าตอนนี้มันดูแบบเข้าใจดูแบบ ตอนนั้นเด็กไงพี่อะไรเงี้ยตอนนั้นก็เหมือนแบบมันก็เรายังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายผมว่ามันก็เหมือนใช้ชีวิตมาหลายรูปแบบตอนนี้ก็30เนาะกำลังจะ31แล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้คำว่าอ่อนไหวไหมผมคิดว่าเราน่าจะโตขึ้นแล้วก็เลยเหมือนมีสตอรี่ในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ทำให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ดูแบบโอเคขึ้นมากกว่าอย่างนั้นมันเด็กไงพี่ถ้าเราเจอหน้าเราก็เจอกันมาตลอด อย่านับอายุ หรือแม้พี่ๆบางคนอาจจะไม่ได้เจอหน้าแล้วแต่บางคนก็ยังอยู่หมายถึงว่าไปทำอย่างอื่นแล้วไปทำอย่างอื่นแล้วหลายๆคนก็ยังอยู่ เราก็รู้สึกว่าเห็นว่ามันคืองานนะพี่มันก็มีช่วงที่แบบเนี้ยไปละกลับมาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับพี่คนเราก็มีเบิร์นเอาท์ได้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็โอเคพอเราจัดการตัวเองเสร็จก็เราก็อยากกลับมาทำงานก็คิดแค่นั้นเลยมีโอกาสก็ทำแค่นั้นเองเราก็ไม่รู้ว่าจะทำตรงนี้ได้อีกนานแค่ไหนอะไร ขอ เงี้ การ ย สาววายไหม อยากมา ผมพูดเป็นรวมๆดีกว่าพี่ว่าก็ตอนนี้มีละครถ่ายอยู่1 เรื่องเนาะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับกับทางช่อง 7ด้วยเป็นการร่วมงานกับทางช่อง 7ครั้งแรกนะครับโปรโมทละครของตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะแบบทุกคนน่าจะได้กลับมาเห็นหน้าเห็นตากันก็ฝากติดตามด้วยส่วนเรื่องใหม่ๆนะครับก็ยังว่างอยู่แนวไหนก็ได้ลองทักมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พร้อมเสมอนะครับส่วนเรื่องราวอื่นเราก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรมากนอกจากเข้าใจให้เขาเข้าใจดีกว่าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากที่ให้โอกาสได้มาแบบอธิบายอะไรบางประเด็นเนาะเพื่อความสบายใจของทุกคนแล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องการ ก็ต้องนี้ ครับ ตรงนี้นะคะตรงนี้ขอบคุณค่ะ ต้องนี้ต่อนะต้องนี้นะ2 3โอเคครับ